ครับพี่น้องเฮ้ยปานครับพรุ่งนี้ว่างเปล่าวะมาเป็นตากล้องกูหน่อยเดี๋ยวกูจะไปไหว้พระว่าพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไอ้ไว้พักที่ไหนพี่ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมึงว่างใช่ไหมมึงมาหากูตี 4ได้ไหมได้พี่ได้โอเคโอเคเราเจอกันนะได้ครับตี 4นะพี่ตี 4เจอที่บ้านเหมือนเดิมครับเจอกันครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับเอ้ยไอ้บอยดีกว่าน่ะเฮ้ยไปไหนวะเดี๋ยวไปชวนแม่งไปไหว้พระด้วยดีกว่าโน่นก็ดีไปไหนอะพี่ไปไหว้พระไปไหนนะไปไหว้พระกันแล้วก็ไม่บอกเลยมึงไปไหนเนี่ยไปตลาดเนี่ยไปตลาดกรมชลเนี่ยว่างวะล่ะไปไหนอะพี่ไปที่ไหนอะยังไม่รู้เลยก็ไปขึ้นมาเลยถ้าไปอ่ะยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะเนี่ยก็ไปได้ไปใจอย่างเดียวค้างวะเนี่ยค้างดิไปวะตลาดไม่ไปแล้วไปด้วยขึ้นเลยแวะกินข้าวร้านไหนก็ต้องไปเปิดเดี๋ยวรอก่อนดิโอ้คิวแต่ละคนเอาเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เรามาแวะปั๊มอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เขาวงพระจันทร์ใช่ไหมเขาวงพระจันทร์ตอนนี้เราบรรยากาศตอนนี้มันก็6 โมงนะเรายังหาข้าวกินยังไปไหนไม่ถูกไปไหนไม่หาอะไรกินข้างหน้าดีกว่าอากาศตอนนี้จะขึ้นเขาได้สบายหน่อยไปเอ้าพี่สวัสดีไปไหนอะช็อกโลกไปไหนกันไปไหนกันอ่ะก็จะไปเขาวงพระจันทร์แล้วพี่ไปไหนอะไม่เคยคิดจะชวนกันเลยนะแหมเจอกันเนี่ยไม่เคยคิดจะชวนกันเลยมาแวะซื้อของแล้วพี่ไปไหนต่อไปทำงานกันเนี่ยเอารถมาเหรอเอามาดิแล้วพวกแกไปไหนกันไม่เคยคิดจะชวนเลยเดี๋ยวไปลพบุรีกันพี่เดี๋ยวไปไหนกันเขาวงพระจันทร์เขาวงพระจันทร์ไปเขาวงพระจันทร์มันก็ต้องไปไหว้ศาลพระการก่อนแล้วไม่เคยคิดจะชวนพี่เลยใช่ไหมไปเลยเนี่ยมาเจอกันแล้วไม่เคยคิดจะชวนกันเลยปุ๊บปั๊บทัวร์ไปเลยดีกว่าไปแล้วก็ไปเลยเจอกันอีกแล้วเจอกันต้องปุ๊บปั๊บทุกทีตอนนี้เราก็มาถึงศาลพระการที่ลพบุรีแล้วมากราบไหว้ขอพรศาลพระการเพื่อให้เดินทางด้วยความปลอดภัยในทริปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันเลยนะครับ
เลี้ยงอาหารให้ลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยงตัวเองก่อน ใช่ เราเอาแรงก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเขาวงประกันอีก 3,790 ขั้น ใช่ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงตัวเองก่อนไป ตอนนี้เราก็ได้มาไหว้ศาลพระการเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รับประทานอาหารเพื่อเป็นกำลังเอาไว้เดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ในช่วงต่อไปนะครับผม มันจะ ที่เรากำลังดิ่งเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ 3,790 ขั้นนะครับ ตอนนี้นะครับคนนี้กำลังนั่งทำใจอยู่นะครับ ผมนี่ครับ ขาสั่นเป็น ขาสั่นนะครับ กล้องเราเนี่ยนะครับ ตากล้องของเราเองนะครับ คนนี้พลขับครับผม นี่นะครับ ดิ่งมุ่งตรงข้างหน้านะครับไม่ใช่องค์นี้เล็ก องค์นี้เตี้ยเกิน น่าจะข้างบนนี่เล็กเกิน ยอดเขาครับผม นู่นอยู่ข้างบนนู่นเลยนู่นนะครับ โอ้ย นี่เห็นป่ะบอกแล้วว่าตรงนี้เล็กไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ขับรถได้ไปข้างหลังจอดข้างหลังได้ ตรงนี้เราดิ่งเข้ามา ก็เอาองค์นี้เข้า เฮ้ยไม่ได้มาทันทีมันต้อง ยอดเขา นู่นอยู่ข้างบนนู่น เนี่ยเห็นป่ะมองอันนี้ไกลๆผมยังบอกว่าเตี้ยเลย มาทั้งทีมันก็ต้องขึ้นให้ได้นะครับ 3,790 ขั้นนะครับ ไปก็ได้ ใครมีคู่รักนะครับผมอยากจะเลิก ครับ เอ้ยจริงเหรอ พาขึ้นมาแล้วก็ถีบลงนะครับผม พาขึ้นมาแล้วก็ถีบลงนะครับผม แล้วก็อธิษฐานนะครับ ชาติหน้าอย่าได้เกิดมาหากูอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสมหวังแน่นอนครับผมรับรองถีบไม่ต้องออกแรงครับถีบเบาๆครับผม ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดเขาวงพระจันทร์แล้วนะครับพาขึ้นไปข้างบนนะครับ 3,790 ขั้น ตามประสงค์ที่จะมา ตาม ออกจากที่สี่ ใช่ ออกจากบ้านตี 4ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ เรามาเจอเพื่อนร่วมทาง งานนี้เราตั้งใจจะเอามือตากล้องเรามาประจนภัยที่วัดนี้ครับผม ใช่ เรามาดูกันครับว่าตากล้องจะเดินไหวไหม ขอให้โฟกัสที่ตากล้องนะครับผม ตามมาครับ ตอนนี้ ไปครับ เดินมาเลย นี่อยู่ข้างล่างอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ 3,790 ขั้นนะครับ เราจะเริ่มขึ้นกันตอนนี้เลยนะครับ ไป ไปขั้นแรก เมื่อกี้ที่เดินมานะครับ ก็เป็นทางขึ้นมาเฉยๆอันนี้นับขั้นแรกนะครับ ขั้นที่ 1 จาก 3,790 ขั้น เราจะเริ่มขั้นที่ 1 กันตรงนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปครับ แล้วขั้นพักทีเลยขั้นพักที ยอด เดี๋ยวก็ถึง ที่ที่5เนี่ยอย่าให้นั่นนะ ลิงกำลังตรง ไม่ใช่ลม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง 500 ขั้นแล้วนะครับ 500 ขั้นยังอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ สภาพนะครับถ้าไปด้วยใจ เราต้องขึ้นไปให้ได้
1,000 ขั้นครับผมมาถึงเรียบร้อยครับผมที่ได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงลมหายใจผมนะครับผมเป็นเสียงลมหายใจของตากล้องครับ ตอนนี้เราพิชิตแล้ว 1,000 ขั้นแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆจะมีบอกระยะทางอยู่ใจครับ ใจเท่านั้นครับผมไปต่อฮะอันนี้ใจของตากล้องมาถึง 2,000 ขั้นแล้วครับช่วงนี้ใช้เวลาไปชั่วโมง15 นาทีครับผมเดินบ้างพักบ้างครับต้องรอสมาชิกสงสารตากล้องครับผม ครับตอนนี้นะครับ ลงทุนสุด ตากล้องเรานะครับ ๆไม่มีแรงถ่ายแล้วครับ ไม่มีแรงถ่ายนะครับ ตอนนี้ผู้ช่วยถ่ายอยู่นะครับตากล้องโปรดสังเกตเสียงหายใจครับผมนะฮะแล้วตากล้องของผมนะครับ ขึ้นมาที่ 2,000 ขั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ปรบมือหน่อยครับโอ้โห ผ่านไปเรียบร้อยครับผม เหลืออีก 1,790 ขั้นนะครับ ใช่ ตอนนี้โอเคครับ เราไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราไปพิชิตข้างบนไปครับ เข้ามา 2,500 แล้วครับตอนนี้ 2,500 ขั้นครับผมต้องพักนิดนึง ต้องนั่งพักก่อนนะฮะตอนนี้ดูนะครับ สภาพตากล้องครับ โอ้โห เริ่มจะคานแล้วครั 2,500 ตอนนี้นะครับเอาละครับดูนะฮะ ยังไงครับผมความรู้สึก เงียบๆแล้วฟังเสียงนะครับ พูดไม่ออก ไม่พูดแล้วครับ ตากล้องผมตอนนี้ ขอท้าให้เดินด้วยครับจะคานแล้ว เป็นไงหลังอยู่แล้ว จริง อันนี้อยู่ที่ 2,500 ขั้นนะครับผม ซ้ำแหกก็มีซ้ำ ๆอ่ะเดี๋ยวเรา ซ้ำ อีก 1,290 ขั้น อ่ะ ไปครับ สู้ต่อ ต่อครับผมใกล้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปพิชิตข้างบน ท้ายอ่ะเราก็ลงทางเดิมอ่ะ พิสูจน์ความศรัทธาของเราด้วยครับจะเดินถึงยอดพุทธบาทด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้กราบกันครับผม ไปครับผม ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายที่ 3,000 ขั้นครับ พิชิตแล้วครับ 3,000 ขั้นตอนนี้ พร้อมกับเสบียง อันนี้มีเสบียงคือน้ำแล้วครับ ครับผมย่อยหมดแล้วอาหารเมื่อเช้านี้ ตอน เรียบร้ นี้ อย มาที่ 3,000 ขั้น ครับ เหลืออีก 790 ขั้น ครับ นะครับ เดี๋ เดี๋ย ยว ว เรา เรา ขึ้นไป จะไปต่อครับผม ก็มาถึงน่าจะเทือกสุดท้ายครับเทือกสุดท้ายนี่ไม่ใช่นะแรงหมดก็อีกสักพักหนึ่งจะถึงพระพุทธบาทด้านบนแล้วครับผมแต่ตอนนี้มานั่งพักรับลมวิวตรงเนี้ยลมเย็นมากครับผมมานี่หายสดชื่นเลยเห็นวิวก็หายเหนื่อยแล้วครับผมตอนนี้เราก็เดินมาอีก 3-4 ขั้นก็ถึงความเป็นจริงนะครับผมข้างหน้านี้นะครับผมไปเลยครับ ลุ้นกันนะครับ ว่าตากล้องผมจะขึ้นมาในรูปแบบไหนนะครับ 20 ขั้นจะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ อีก 20 ขั้นนะครับ ถึงขั้นคานนะฮะคานขึ้นมาแล้วครับผมเหลืออีก 10 ขั้นครับมีคนไปรับแล้วครับ มีไปรับ2ตัวครับครับคานขึ้นมาเป็นเพื่อนกันครับผมโอ้โหโมเมนต์นี้ได้พอดีเลยคานขึ้นมาแล้วนะครับ จะถึงแล้วครับอีก5 4
3เอาเร็ว2 1ถึงแล้วครับผม เย้นี่นะครับตอนนี้เราพิชิตได้แล้วนะครับ ขึ้นมา 3,790 ขั้นนะครับนะครับ เราสำเร็จด้วยใจศรัทธาแรงกล้านะครับ มีอะไรจะบอกความรู้สึกบ้างพี่ ก็ดีใจกับกล้องผมครับผมที่มีศรัทธาเหมือนกันมาถึงก็ใช้เวลาเดินกันเขาเดินกันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมแต่ต้องรอมือกล้องเนี่ยใช้เวลาไป2 ชั่วโมงครึ่ง ครับชั่วโมงพักชั่วโมงครึ่ง แต่ก็ดีใจแล้วครับผมเพราะมันเป็นทริปที่เรียกวอร์ม ครับ เป็นทริปหนักกว่านี้อีกครับผมที่ต้องเอาตากล้องไปด้วยครับผม ครับมันถึงกล่าวมีอยู่คำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ถ้าเราตั้งใจอะไรมันก็สำเร็จ แค่ตรงจุดนี้เราขึ้นมาได้ อะไรเราก็สำเร็จ ความสุขวิจัย ครับ เห็นน้องๆทรมานพี่ดีใจมาก ครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับผมสำหรับความรู้สึกนี้นะฮะเยี่ยมมากครับผม โอเคครับ ส่วนอีก2 คนนี้นะครับคุณยุ้ยกับคุณเอสนะฮะนอนพักอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระต่อนะครับผมไปครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ตอนนี้นะครับเราเดินทางขึ้นมาถึงรอยพระพุทธบาท อันนี้รอยที่4นะครับผมนะครับตอนนี้ยอดบนยอดของตรงนี้นะครับ อ๋อ ผม แหมหมา นะฮะตอนนี้เรามาสักการะรอยพระพุทธบาทกันก่อนนะครับผมครับผม
มาแล้วครับผม ปีนดันมานั่นแหละ นั่นแหละมาแล้วแหละ ดีกว่าเดินอีกนะมึงไง ใช่พี่เขาบอก มันไม่เหนื่อยไง ไม่เลย เป็นไงบ้างครับ 4 ขั้นเลย ลง ความรู้สึกเป็นไงฮะ เจ็บกระโปง เจ็บบอกอ่ะ บ่ายสองเราไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะ ไม่มีแรงเดินแล้วส้มตำดีกว่ามั้ย ไปกินต้มตำแล้วก็เดี๋ยวเอางี้ เราไม่ได้รีบไปไหนนี่พอเรากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราไปหาน้ำเล่นดีกว่าแล้วเราก็แวะค้างสักคืนดีกว่าไหมพี่ ไปน็อกน้ำ เอาไป เอาขาไปแช่น้ำเย็นๆให้คลายกล้ามเนื้อน่อง ไปไหนวะจะไปรีบไปไหนปะล่ะ รีบไปแต่เช้าแต่วันนี้ไม่รีบไปไหน เอาไม่รีบไปงั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อน้ำตกกันไหมไปน้ำตกใกล้ๆตรงนี้ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไปร้านส้มตำก่อน เออ แรกเลยหิว ไปครับเดี๋ยวตามกันไปเลยขาสั่นแล้ว กินข้าว เขาบอกว่ามีที่ใหม่ๆเยอะแยะใกล้ กับข้าวเหรอมาทานไม่ทานนะถ่ายวิดีโออ่ะ ๆด้วยอาการแบบนี้ หิว เข้าใจนะครับ แล้วก็ลงแดงนะ ใช่ไหมแต่เนี้ยเราเข้าใจว่าเราเป็นอะไรด้วยแต่ว่าเรื่องสวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณ7 โมงตรงนะครับ7 โมงเช้านี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวังกั้นเหลืองจังหวัดลพบุรีนะครับผมบรรยากาศเป็นไงครับ สุดยอดเลยนะครับตื่นมานอนดูดาวตื่นมาก็เจอป่าเขาลำเนาไพรนะครับน้ำใสต้องขอบคุณด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ทางน้ำตกวังกั้นเหลืองนะครับดูแลดีมากนะครับลากสายไฟมาให้มาสอบถามตลอดนะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับต้องขอชื่นชมเลยครับเจ้าหน้าที่ที่นี่ความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก จุดกลางเต็นท์ตรงนี้นะครับผมต้องยกเครดิตให้กับดูเพจของลุงรุดนะครับผมลุงรุดพาเที่ยวครับผมก็เลยมากางตรงที่ลุงรุดเขามากางกันมีรปภเฝ้าทั้งคืนเลยครับผมตัวเดียวกันเลยก็ให้เครดิตนิดนึง ครับ ผม นี่นะครับถ้าน้ำใสเห็นปลานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงน้ำตกตอนนี้เราอยู่ตรงต้นน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงช่วงกลางๆเดี๋ยวเราจะไปถ่าย เล่น ทำให้ดู น้ำกัน นะ เล่ คน รับ น้ำกันด้วย เล่นน้ำด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดบรรยากาศให้ดูนะครับ ครับ ไปครับ ครับ เดี๋ยวเราไปกัน Yo, big up Wiz Khalifa. Big up, homie. I octane in the circle. Live and direct. Let's get this party started. So what we get drunk, so what we smoke trees, we just having fun, we don't care who sees, We no care, so we no what we care. go out
That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. You hear me now, man? You know how they always say that the good die young. That's why I gotta wild out and have a little fun. I don't take drugs, but I. And if I OD, don't call 911. I just saw a girl, she's the one. Hey DJ, back it up, the party just begun. The place getting swole like the Super Bowl. I'm like a running back, baby, running through these. Shout out to Wiz, it's about time to roll up. Tryna get paper till the stats can't fold up. Haters won't stop me, but they ain't had no luck. To put your hands up like a hold up, hold up. Nobody move, nobody get hurt. But you said nobody move, nobody get hurt. But you สดชื่นมาก โอ้โห น้ำเย็น สดชื่นมากครับนะครับบรรยากาศตอนนี้สุดยอดนะครับเยี่ยมมากเลย We get drunk, so what we smoke trees. We just having fun. We don't care who sees. we no care, So we no what we care. go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. You hear me now, man? You know how they always say that the good die young. That's why I gotta wild out and have a little fun. ก็ได้มาเล่นน้ำนะครับผมอย่างที่ตั้งใจไว้ครับผมใจอย่างจริงแล้วน้ำตกที่นะครับผมใสสะอาดเย็นโอ้โหจริงมากครับผมคนเพื่อนๆนะครับผมจะมาท่องเที่ยวครับผมที่ประกอบเขาเลยนะครับแนะนำเลยครับผมสุดยอด โอ้โหมาเล่นน้ำตกระวังกันหน่อยนะครับตะไคร่เยอะมากนี่ผมท่านี้ที่ผมนอนอยู่นี่คือเข่ากระแทกเลยครับลื่นระมัดระวังกันด้วยนะครับผม You hear me now, man? You know how they always say that the good die young. That's why I gotta wild out and have a little fun. I don't take drugs, but I. And if I OD, don't call 911. I just saw a girl, she's the one. Hey DJ, back it up, the party just begun. The place getting swole like the Super Bowl. I'm like a running back, baby, running through these. Shout out to Wiz, it's about time to roll up. Tryna get paper till the stats can't fold up. Haters won't stop me, but they ain't had no luck. To put your hands up like a hold up, hold up. Nobody move, nobody get hurt. But you said nobody move, nobody get hurt. But you said no joke. Who got the smoke? So what we get drunk, so what we smoke trees. We just having fun. We don't care who sees. So what we go out. That's how it's supposed to be. But you said Living young and wild and free. yo sick, yo berserk. You shoulda know this not a problem. We get cross off of the $1,000 about them. Young but we no reckless, so do this so do fans them. And when we inna the club, something inna with two hands them. Yo Wiz Khalifa, and where you get that piece of leaf that make me fly all over the globe free like me no need a visa. And my life, so me a live with positive cause me no want to see me life up on the freezer. So me live it to the fullest and me live it like the last. When me push, plus people wonder what that's in my glass. Them for know say another slow from the past I can't blast. And me still a do this just because what? Them for know the bank supply me with everything at any cost. What make you think so when we touch the club we don't need no pass? Couple person on the whip, chop the top when we get past. That junior one day we a bless. So what we get drunk, so what